ครับขอบพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าดำรงกับท่านทั้งหลายนะครับผมเชื่อว่าก็เป็นเวลาดีครั้งหนึ่งครับที่เรามีโอกาสได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในหัวข้อที่วันนี้จะพูดถึงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพนะครับจากหนังสือ1เปโตรบทที่2ข้อ16นะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้อ่านไปด้วยกันนะครับก็มีบางอย่างที่น่าสนใจในเรื่องราวเหล่านี้นะครับว่าในวิถีชีวิตที่ท่านเปโตรได้เขียนขึ้นมันเป็นอยู่ในช่วงเวลาของปลายหรือในช่วงเวลาของศตวรรษแรกนะครับที่กล่าวถึงเรื่องราวที่มีอยู่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตที่ดำเนินอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมของการกดขี่สังคมที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนต้องการผมเชื่อว่านี่เป็นความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับว่าในชีวิตของเรานะครับแน่นอนการมีชีวิตที่มีเสรีภาพนั้นเป็นสิ่งสำคัญแต่การมีเสรีภาพเนี่ยก็ต้องคิดถึงว่ามันมีโทษและมีประโยชน์อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราคงจะมีโอกาสได้คิดด้วยกันในเช้าวันนี้เมื่อเรากลับมาในคำว่าเสรีภาพเสรีภาพเนี่ยมีคนพูดถึงนะครับมันมีความหมายสองอย่างเสรีภาพเป็นคำนามมันเป็นลักษณะหนึ่งที่เราเห็นว่ามันมีสองเรื่องที่อยู่ข้างในเป็นความอิสระที่จะคิดจะทำอะไรได้โดยไม่มีอะไรที่มาขัดขวางเรานะครับนั่นคือความเป็นจริงนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถจะมีเสรีภาพได้เสรีภาพคือความมีสิทธิ์ที่จะพูดโดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นอันนี้เป็นคำว่าเสรีภาพที่มีอยู่คำว่าเสรีหมายถึงอิสระนะครับเสรีภาพจึงมีความหมายว่าจริงๆแล้วมันคืออิสระที่มีอยู่แต่ในอิสระที่มีอยู่นะครับมันมีข้อที่น่าคิดเราพบถึงเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้นะครับจึงมีคนกล่าวอย่างนี้ว่าคริสเตียนเป็นกลุ่มชนที่ส่งเสริมการมีเสรีภาพมาตลอดนะครับนี่คือเป็นความเป็นจริงโดยเฉพาะยิ่งนะครับอดีตประธานาธิบดีนะครับแฟรงคลินดีรูสเวลต์ของอเมริกาได้กล่าวไว้ในปี1941อย่างนี้ว่าเรารอคอยโลกที่ก่อรากฐานของเสรีภาพที่สำคัญของมนุษย์อยู่4ประการใหญ่ๆเมื่อเรามองถึง4ประการใหญ่ๆนี้นะครับโดยทั่วไปเราเชื่อว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ1-4นี่คืออะไรครับท่านกล่าวไว้น่าสนใจท่านกล่าวว่าเสรีภาพในการพูดและแสดงออกเป็น freedom of speech and expression ในทุกแห่งในโลกนั่นหมายถึงว่านั่นคือวิถีชีวิตที่เราสามารถจะอยู่ได้นะครับในเรื่องที่2นั่นคือเสรีภาพของทุกๆคนที่จะนมัสการพระเจ้านะครับในทางของเขาเองทุกแห่งในโลกนั่นหมายว่าเราจึงเห็นนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตของเราจึงมีรูปแบบการนมัสการที่ไม่เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ดูเหมือนอาจจะขัดจากความรู้สึกบางคนแต่นั่นคือการนมัสการพระเจ้าผมเคยนมัสการพระเจ้านะครับในครั้งหนึ่งกับชาวแอฟริกันนะครับที่มาอยู่ในฮ่องกงในการนมัสการของเขาไม่มีการเทศนาเลยครับแต่ทุกอย่างเป็นบทเพลงหมดเลยนะครับแล้วมันสนุกสนานที่เขาจะมีตีกลองทุกคนจะมีเตรียมของไว้ก็เป็นรูปแบบการนมัสการแบบหนึ่งที่ให้ชีวิตชีวาเหมือนกันเสรีภาพจากความอยากหรือความต้องการนั่นหมายถึงความต้องการของมนุษย์นั้นไม่สิ้นสุดนะครับเมื่อคุณอยู่ที่ไหนในโลกนั่นคือวิถีชีวิตที่คุณแสวงหาเสรีภาพจากความกลัวคำนี้เป็นคำที่น่าสนใจนะครับเพราะเราอยู่ในโลกตอนนี้เราอยู่ในโลกแห่งความกลัวตลอดไม่ว่าเราอยู่ที่ใดนะครับดูเหมือนว่าบางทีเราไม่มีอิสระที่ออกจากความกลัวเหล่านั้นเพราะเราได้ยินข่าวและได้ยินอะไรต่างๆทั้งหลายจนบ่อยครั้งเราจึงกลายเป็นคนวิตกจริตนะครับนี่คือความสำคัญสิ่งที่น่าสนใจตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมาพระเจ้าส่งเสริมให้มนุษย์ทุกคนมีเสรีภาพตั้งแต่เกิดครับตั้งแต่โบราณที่เป็นต้นมาพระเจ้าให้เรามีโอกาสเลือกได้แต่บางยุคบางสมัยรวมทั้งในปัจจุบันนี้ในหลายประเทศมนุษย์ด้วยกันเองกลับบีบบังคับให้คนอื่นเป็นทาสเขาจริงๆเรามีเสรีภาพแต่เมื่อเราย้อนกลับไปนะครับในสวนเอเดนพระเจ้าได้ทรงให้อาดัมกับเอวามีเสรีภาพที่แท้จริงในการเลือกมาตั้งแต่ต้นนะครับนี่คือความสำคัญครับแต่การที่มีเสรีภาพเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำอะไรอย่างที่บอกบางคนใช้เสรีภาพไปใช้ในทางที่ชั่วนะครับมันก็เลยตั้งคำถามที่เกิดว่าผู้เลือกจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าผลลัพธ์ที่คุณเลือกนั้นอาจจะต่างกันไปครับมีผลลัพธ์ที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์มันเป็นความจริงนะครับที่บอกอย่างนี้ว่าเนื่องจากว่าฮอฟเฟอร์ได้กล่าวไว้น่าสนใจ
หากปราศจากเสรีภาพที่จะผิดพลาดได้ตราบนั้นก็ยังไม่มีเสรีภาพที่แท้จริงหมายความว่าอะไรครับบางคนตั้งคำถามว่าทำไมพระเจ้าสร้างต้นไม้มาสองต้นต้นหนึ่งเป็นต้นแห่งชีวิตต้นหนึ่งเป็นต้นแห่งความรู้ดีและรู้ชั่วนั่นคือความสำคัญนะครับว่าพระเจ้าต้องการให้มนุษย์เนี่ยมีเสรีภาพที่จะต้องเลือกแต่เมื่อเขาเลือกไปแล้วเขาจะต้องรู้ว่าเขาทำไมเลือกสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะครับเสรีภาพนั้นจึงมีค่าที่มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ว่าจะใช้เสรีภาพนั้นไปในทางที่ผิดหรือไม่เหมือนกับ1 เปโตรเมื่อสักครู่นะครับอย่าใช้เสรีภาพของท่านนะครับเพื่อจะเป็นข้ออ้างในการทำความชั่วนะครับท่านมหาธรรมคันธีกล่าวไว้ก็เหมือนกับที่ฮอฟเฟอร์ได้กล่าวไว้คืออะไรครับเสรีภาพไม่มีค่าคู่ควรการครอบครองหากเสรีภาพนั้นไม่ได้รวมถึงเสรีภาพที่อาจจะผิดพลาดได้หมายความว่าเสรีภาพเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นดีและอาจจะผิดพลาดก็ได้ด้วยเหตุนี้เสรีภาพจึงเป็นตัววัดวุฒิภาวะของเราวัดความรับผิดชอบของเรานะครับนั่นคือความสำคัญเอาละครับสิ่งที่น่าสนใจเมื่อเราพูดถึงเสรีภาพการดำเนินชีวิตอย่างมีเสรีภาพเนี่ยมันจะมีอยู่3ด้านใหญ่ๆด้วยกันที่เราจะเรียนรู้ในเช้าวันนี้ว่าพระเจ้าให้เรามีเสรีภาพจริงๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายรู้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราคือคิดพูดและทำเสรีภาพที่เราจะทำ3อย่างนี้น่าสนใจในความคิดนั่นคือประการที่1หนังสือ1 โครินธ์ 14 ข้อ 20 กล่าวว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายความคิดของท่านอย่าให้เป็นอย่างเด็กในเรื่องความชั่วร้ายจงเป็นอย่างทารกแต่ในฝ่ายความคิดจงให้เป็นอย่างผู้ใหญ่อาจารย์เปาโลเตือนพี่น้องชาวโครินธ์ซึ่งไปอยู่ในเมืองใหญ่คล้ายๆกรุงเทพบอกว่าในวิถีชีวิตของการคิดของเราเนี่ยสำคัญมากความคิดนะครับอย่าเป็นแบบเด็กแต่เป็นแบบผู้ใหญ่แต่ความชั่วร้ายเป็นแบบเด็กหมายความว่าไม่ได้มองแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันซับซ้อนด้วยกันต่างๆทั้งหลายนั่นหมายความว่านั่นคือวิถีชีวิตแบบเด็กที่เป็นอยู่มีคนพูดว่าความคิดเนี่ยนะครับมันจะคอยส่งต่อพลังบวกในการดำเนินชีวิตของเรามันอยู่ที่ว่าเราจะมีพลังนั้นอย่างไรความคิดบวกเนี่ยสำคัญมากมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีความสุขกับปัญหาทุกอย่างครับแต่ความคิดนั้นคือเราเชื่อมั่นว่าจะมีวันที่ดีรอเราอยู่ข้างหน้าสิ่งนั้นคือเกิดขึ้นก็คือเรามีความทุกข์เกิดขึ้นได้ทุกอย่างเสมอครับแต่คนที่คิดบวกนะครับเมื่อเจออุปสรรคจะมองเห็นโอกาสและมองเห็นความเป็นไปได้เสมอนะครับถ้าเกิดว่านี่คือความสำคัญที่บอกว่าความคิดเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญสิ่งที่น่าสนใจนะครับมันอยู่ที่ว่าความคิดของเราเนี่ยมันจะมีผลลบเมื่อเรามองถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดพลาดนะครับความผิดพลาดความล้มเหลวการเจ็บปวดจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ไร้ประโยชน์ถ้าเราได้เรียนรู้คิดตรงนั้นเรียนรู้และมีประสบการณ์จากมันนั่นหมายความว่าพลังบวกคือว่าแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่เราให้เราเจ็บปวดก็ตามนะครับคำพูดของโอปราห์วินฟรีนะครับที่เป็นวิทยากรแล้วก็เป็นนักดาราด้วยเขาพูดไว้น่าสนใจไม่ต้องอายเวลาที่ล้มเหลวเพราะความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติในกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนาถ้าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามให้ลองทำสิ่งใหม่ๆดูนี่คือความคิดของโอปราห์ได้กล่าวไว้นั่นหมายความว่านะครับอย่าอายที่จะล้มเหลวเพราะความล้มเหลวเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งที่การเรียนรู้ถ้าการล้มเหลวแล้วไม่เรียนรู้นั่นสิน่าอายนี่เป็นความสำคัญที่เกิดขึ้นความคิดของเราเนี่ยมันจึงเป็นตัวที่เป็นพลังให้กับเราอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าถ้าให้เราคิดแบบผู้ใหญ่นั่นหมายความว่าคุณมีเสรีภาพที่จะคิดครับเพราะทำไมครับเพราะตัวเราทุกวันนี้นะครับมาจากความคิดที่ของเราที่พาเรามาถึงวันนี้นั่นหมายความว่าสุขและทุกข์เราจะมีอยู่อย่างไรเจมส์อัลเลนได้กล่าวไว้น่าสนใจพรุ่งนี้อย่างไรมันเกิดขึ้นจากความคิดของเราในวันนี้นั่นหมายความว่าสิ่งที่เริ่มต้นจากเราในวันนี้ถ้าใจเราคิดแต่แง่ลบไม่เคยส่งผลดีในชีวิตครับชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปได้ตลอดกาลได้เพราะความคิดเพียงแวบเดียวนะครับภาษาเราจึงใช้คำว่าความคิดชั่ววูบที่เป็นอยู่นะครับมันเป็นความสำคัญจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าพระคัมภีร์จึงสอนว่าใน1 เปโตรบทที่2ข้อ 16เมื่อสักครู่ที่พูดไปว่าเรามีเสรีภาพดำรงชีวิตอย่างเสรีภาพแต่ไม่ได้เอาความเสรีภาพนั้นนะครับเอามาทำความชั่วร้ายนั้นมันเริ่มต้นจากความคิดของเราควบคุมความคิดของคนอื่นไม่ได้แต่เราควบคุมความคิดของตัวเราเองได้
นะครับนั่นคือความสำคัญดังนั้นเองนะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่27ในข้อที่19กล่าวไว้น่าคิดนะครับเขาบอกอย่างนี้ว่าในน้ำคนเห็นหน้าคนฉันใดคือมันสะท้อนเงาขึ้นมาเนาะความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้นนั่นหมายความว่ากำลังมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะว่าในมุมมองที่พระคัมภีร์บอกกับเราว่าเสรีภาพทางความคิดแต่ความคิดมันสะท้อนออกมาในการดำเนินชีวิตของเราเสมอนี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์เปโตรได้กล่าวและตัวของเปาโลได้กล่าวว่าในแง่ของความคิดอย่าเป็นเด็กแต่ในแง่ความชั่วร้ายให้เป็นเหมือนทารกและความคิดนั้นเป็นแบบผู้ใหญ่นั่นคือเสรีภาพอันที่หนึ่งประการที่สองเสรีภาพนั้นอยู่ที่ไหนครับเสรีภาพที่พระเจ้าให้กับเรานั่นคือการที่เราจะพูดสุภาษิตได้กล่าวไว้ในบทที่4ข้อ23ถึง24กล่าวว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยการระวังระวัยรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจจงทิ้งวาจาคดเสียและให้คำพูดลดเลี้ยวห่างจากเจ้านี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับที่ผู้เขียนสุภาษิตได้กล่าวและเตือนไว้ว่าในแง่ของความจริงคำพูดของคนเราเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่เราแสดงออกอย่าทำร้ายตนเองด้วยความคิดเพราะเราคิดย้ำทำกับตัวเองนั่นคือการทำร้ายแต่อย่าทำร้ายคนใกล้ชิดด้วยคำพูดจึงมีคนพูดว่าคิด1 ครั้งก่อนทำคิด3 ครั้งก่อนพูดมันเป็นวิถีชีวิตนะครับที่บอกอยู่คิดก่อนพูดไม่เคยมีคำว่าเสียเลยครับจงพูดให้ผู้อื่นเห็นภาพแต่อย่าสร้างภาพให้คนอื่นเห็นเพราะว่าการสร้างภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่ทำไมครับหลายคนพูดดีแต่อย่าดีแต่พูดคำพูดไม่ใช่ลมนะครับมันมีน้ำหนักและคำพูดดูเหมือนว่าต้องการความรับผิดชอบเสมอน่าสนใจนะครับบางทีเรามองว่าคำพูดเหมือนกับลมที่เราพูดออกไปแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความรับผิดชอบที่มีอยู่ด้วยต้องระมัดระวังครับคุณมีเสรีภาพในการพูดนะครับอิดีอามินนะครับเป็นใครครับอดีตท่านพิธีของยูกันดาที่เป็นคนที่ปฏิวัติเรื่องราวเขาพูดไว้น่าคิดนะครับบอกคุณมีเสรีภาพในการพูดแต่ผมไม่รับประกันเสรีภาพหลังจากที่คุณพูดไปแล้ว นั่นหมายความว่ามันมีเรื่องที่คุณต้องคิดให้ดีเสรีภาพในการพูดจริงครับเป็นสิทธิ์ของทุกคนครับแต่ผู้พูดต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปอยู่ตลอดเวลามันจึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราแล้วมีเสรีภาพอย่าเอาไปข้ออ้างต่างๆทั้งหลายที่จะทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเราอยู่ในสังคมที่เราทำงานด้วยกันนะครับเราอยู่ใกล้กันให้ระวังคำพูดครับแม้การให้อภัยเป็นเรื่องง่ายครับแต่การกลับมาคืนดีกันนั้นบางทีเป็นเรื่องยากและเป็นไปไม่ได้นั่นคือความสำคัญจงอย่าเอาคำพูดแย่ๆไปใช้ในเวลาที่คุณอารมณ์ไม่ดีเพราะอารมณ์ที่ไม่ดีของคุณมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่อารมณ์ที่คุณเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วแต่คุณไม่มีโอกาสไปแก้ไขคำพูดนั้นอีกเลยเขาจึงบอกว่าเวลาที่คุณโกรธ3 อย่างอย่าทำนะครับคือคิดคุณจะคิดแง่ร้ายอย่าพูดเวลาที่คุณพูดคุณจะพูดคำที่สบถสบานนะครับและอย่าทำครับคุณจะทำแรงขึ้นกว่าเดิมเสมอเลยนี่คือสิ่งที่สำคัญว่าทำไมพระคัมภีร์จึงสอนว่าอย่าโกรธต่างๆทั้งหลายในหนังสือแมทธิวกล่าวไว้น่าสนใจใน2 ตอนด้วยกันเกี่ยวกับคำพูดของเราฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำที่มนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษาพระคัมภีร์สอนง่ายๆเลยนะครับจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่แต่ทุกวันนี้มีคนหลายพูดว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าใช่ก็เยอะนะครับพระเจ้าบอกว่าไม่ก็ไม่พูดแค่นี้ก็พอพูดคำนี้มาจากสิ่งที่ชั่วในชีวิตน่าคิดนะครับอย่างนั้นเราบอกว่าเรามีเสรีภาพครับในการที่เราจะพูดแต่เสรีภาพนั้นเองเราต้องรู้ว่าไม่ใช่เป็นข้ออ้างที่จะทำให้พระเจ้าเสียพระทัยและต้องระมัดระวังนะครับนั่นคือคำพูดที่สวยงามอาจจะไม่ได้จริงเสมอไปแต่การพูดความจริงก็อาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไปเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเราคิดอย่างไรบางครั้งนะครับมีคนพูดว่าพูดในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ในสถานที่ควรพูดไม่ควรพูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูดถึงแม้ว่าอยากจะพูด บ่อยครั้งมีหลายเรื่องนะครับผมก็รู้สึกคันปากขอโทษนะครับที่ใช้คำนี้บางทีมันก็อึดอัดแต่เพราะเรารู้ว่าบางทีมันมีความสำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตคืออะไรครับเขาพูดว่า
ทุกครั้งที่จะพูดแต่ไม่ต้องพูดทุกคำที่คุณคิดนะสำคัญทีเดียวนะครับเชื่อว่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สอนแล้วมีเสรีภาพครับแต่ทุกครั้งในเสรีภาพนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบเสมอในคำพูดของเราประการที่3นะครับเมื่อเราพูดถึงดำรงชีวิตอย่างเสรีภาพคือการทำพระคัมภีร์พูดไว้อย่างน่าสนใจว่าลูกทั้งหลายอย่ารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและความจริงสำคัญครับการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่บอกแน่นอนครับคิดนั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่การทำดีนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งบางทีเราคิดจะทำแต่เราคิดดีแต่อาจจะไม่ได้ทำก็ได้คำพูดนั้นเป็นแค่ลมปากใช่ครับแต่การกระทำมันจะพิสูจน์ค่าของความเป็นคนเสมอเลยโลกนี้เขาไม่เคยจำหรอกว่าคุณพูดอะไรแต่เขาจะไม่ลืมในสิ่งที่คุณทำเสมอเรามองคนแต่ภายนอกนะครับบางทีเป็นไปไม่ได้ว่าคนนั้นเป็นอย่างไรแต่เวลาผ่านไปเราบอกได้จากการกระทำที่เขาทำอยู่บางทีคนที่เราคบกันมาเพียง1 ปี2 ปีเราอาจจะไม่รู้อะไรแต่ว่าเราอยู่ไปนานๆการกระทำนี้จะบอกกับเราเพราะเวลาเนี่ยมันพิสูจน์ค่าของการกระทำของคนนั้นการกระทำนั้นจริงครับสำคัญกับคำพูดครับจงอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินแต่จงเชื่อในบทพิสูจน์ที่ได้เห็นจากการกระทำต่างๆแล้วคุณจะไม่เสียใจในสิ่งเหล่านั้นผมเชื่อนี้เป็นคำหนึ่งที่น่าสนใจนะครับการคิดเป็นเรื่องง่ายแต่ลงมือทำนั้นเป็นเรื่องที่ยากครับความคิดของเกอเท่ได้กล่าวไว้น่าสนใจว่าสิ่งที่ยากที่สุดในโลกของเรานี้ก็คือการลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดนั่นหมายความว่าอะไรครับเมื่อคุณคิดแล้วบางครั้งที่คุณทำในสิ่งที่ดีมันก็จะเกิดผลแต่หลายครั้งที่เราคิดจะทำแต่เราไม่ได้ทำมันสักทีผมเชื่อว่าการกระทำในปัจจุบันเป็นหนทางเดียวที่สร้างนะครับในปีเตอร์ได้เขียนไว้สร้างอนาคตดังนั้นการตัดสินใจที่ดีในปัจจุบันมันจะเกิดผลในข้างหน้าเสมอเลยนั่นหมายความว่าการกระทำที่คุณมีอยู่เนี่ยมันเป็นบทบางอย่างที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตบางคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่เพราะอะไรทำไมพระเจ้าไถ่ชีวิตของเราเพราะอะไรเพราะเนื่องจากพระเจ้าต้องการให้เรามีวิถีชีวิตของการกระทำที่เป็นแบบอย่างเสมอแบบอย่างสำคัญมากนะครับหลายครั้งในทุกวันนี้เราไม่ขาดคำสอนแต่เราขาดแบบอย่างเราขาดต้นแบบบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายแม้แต่ผู้รับใช้พระเจ้าก็ต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้คำพูดของเบนจามินแฟรงคลินได้กล่าวไว้น่าสนใจท่านพูดอย่างนี้ว่าถ้าคุณไม่อยากตายไปอย่างเปล่าประโยชน์หรือถูกหลงลืมจงทำในสิ่งที่มีค่าควรแก่การบันทึกหรือบันทึกสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำนั่นหมายถึงวิถีชีวิตเราสำคัญครับเราอยู่ในโลกนี้นะครับเราไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่ได้อายุเท่าไหร่เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันที่เราล่วงหลับแต่ในทุกเวลาเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยเราทำด้วยอะไรเราทำเพราะอะไรคำพูดของบริสมอรินกล่าวไว้น่าสนใจจงใช้เวลาโฟกัสกับความหาตัวตนให้เจอว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างมันคือสิ่งที่มีคุณภาพมากและมีประโยชน์กับคนอื่นขนาดไหนมีคนหลายคนที่มักจะเขียนอย่างนี้ว่าชีวิตที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือมีชีวิตที่มีคุณค่ากับคนอื่นผมเชื่อวันนี้พระเจ้ากำลังท้าทายเรามีเสรีภาพในการทำแต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นนะครับเพื่อเป็นข้ออ้างแต่พระเจ้าบอกให้ใช้ในการรับใช้กันและกันนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคำพูดและการกระทำที่ดีของเราอาจสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครก็ได้สำคัญครับหากมันมีผลทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งดีขึ้นเพียงเล็กน้อยมันก็คุ้มค่าที่จะทำผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญที่พระเจ้ากำลังสอนเรากำลังอยู่ในโลกที่วิถีชีวิตของการกระทำปลายทางของชีวิตนะครับมันจะดีขึ้นอยู่กับสิ่งที่ว่าเราทำอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้มาจากคำพูดของผมนะแต่มาจากถ้อยคำของพระคัมภีร์ที่กล่าวในสุภาษิตบทที่14ข้อที่4คนตลบตะแลงจะได้ผลจากทางของเขาจนเต็มและคนดีก็จะได้ผลดีแห่งการกระทำของเขาหนังสือโรมพูดไว้ชัดเจนนะครับพระเจ้าอวยพระพรให้จากการกระทำของเราในบทที่6ในตรงนั้นนะครับบท12ข้อที่6ตรงนั้นได้เราให้เห็นแต่ผมกลับมาให้ท่านทั้งหลายได้คิดถึงวันนี้สิ่งที่พระเจ้าได้ให้กับเราตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อเราพูดจากหนังสือ1เปโตรบทที่2นะครับในข้อที่16เป็นคำพูดง่ายๆว่าดำรงชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ
แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างที่จะทำชั่วแต่จงดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้านั่นหมายความว่าหลายครั้งที่เราเอาข้อที่เรามีเสรีภาพเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการที่เราจะทำในสิ่งที่ไม่ดีแต่ท่านอาจารย์เปโตรว่าใช้ชีวิตของเรานั้นเป็นตัวอย่างตลอดเวลานั่นเองครับในเช้าวันนี้เรามีเสรีภาพครับเรามีเสรีภาพ3อย่างความคิดคำพูดและการกระทำแต่อย่างที่บอกไม่ว่าความคิดการพูดและการกระทำเหล่านั้นทุกอย่างเสรีภาพจะต้องมีข้อผิดพลาดและเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งเหล่านั้นเสมอดังนั้นสิ่งที่เป็นข้อที่ต้องระมัดระวังให้ดีเราใช้เสรีภาพเหล่านั้นเป็นข้ออ้างเพื่อจะทำอะไรนะครับถ้าเกิดเราทำเพื่อทำความชั่วสิ่งที่เราได้รับนั้นนะครับเหมือนกับสุภาษิต14บอกกับเราคนตลบตะแลงจะได้รับจนเต็มนั่นหมายความว่าเขาก็รับส่วนที่ผิดนั้นไปแต่คนที่ดำรงชีวิตดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้พระเจ้าเขาจะได้รับผลดีแห่งการกระทำวันนี้ท่านมีเสรีภาพครับที่จะคิดที่จะพูดและที่จะทำแต่ทุกเสรีภาพนั้นมีอีกส่วนหนึ่งเสมอนะครับเหมือนกับที่ผมได้กล่าวไว้ตอนแรกเราต้องรับอีกด้านหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะครับผมเชื่อวันนี้พระเจ้าให้เรามีเสรีภาพจริงๆแต่ไม่ได้ใช้เพื่อการทำสิ่งไม่ดีแต่เพื่อใช้รับใช้ซึ่งกันและกันเหมือนกับการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับขอร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงไถ่ชีวิตทั้งหลายนั้นเป็นไทยทั้งหลายจึงมีเสรีภาพในการดำเนินชีวิตแต่บ่อยครั้งนั้นข้าพหลายได้ใช้เสรีภาพนั้นอย่างผิดบ่อยครั้งที่ข้าพหลายคิดว่าไม่ว่าข้าพหลายจะคิดจะพูดและทำเป็นเสรีภาพแต่บ่อยครั้งที่ข้าพหลายเองก็ลืมไปว่าสิ่งเหล่านั้นมีผลที่จะมีอีกด้านหนึ่งอยู่ตลอดเวลาขอพระเจ้าที่จะเมตตาให้ข้าพหลายมีเวลาที่สงบมีเวลาที่คิดมีเวลาที่จะพูดและมีเวลาที่จะกระทำในสิ่งที่ดีอยู่เสมอเพราะสิ่งเหล่านั้นจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันโดยเฉพาะยิ่งสังคมผู้รับใช้พระเจ้าที่สถาบันที่นี่ที่โรงพยาบาลนี้จะมีสิ่งที่เป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นที่มาจากความคิดการพูดและการกระทำที่จะส่งผลดีให้แก่กันและกันและคนที่เข้ามาสัมผัสกับพระองค์เจ้าที่นี่ขอการอวยพรเป็นมาจากพระองค์ด้วยจึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเจ้าอาเมน